อยู่จีม MTV เนี่ยมา10 ปีละอันนี้ก็เหมือนเป็นการแบบเริ่มใหม่กับอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็กดดันกับความรู้สึกตัวเองมั้งเกินความคาดหวังคือเราชอบคุยเล่นกันว่าอยากให้มันเจออย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่เราก็พูดกันเสมอว่าเฮ้ยแต่เราอย่าเพิ่งไปหวังมากเดี๋ยวมันนอยนะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบได้กระแสที่มันตอบรับออกมามันแบบ ดีใจ อย่างเงี้ยก็เรื่องนี้รันไม่ชอบวายเกิดจากการที่รันได้ย้ายเข้าไปทำงานที่บริษัทหนึ่งซึ่งเราเป็นตำแหน่งซูเปอร์วิเซอร์ก็ย้ายเข้าไปก็ต้องมีการโคงานกับแบบแต่ละแผนกอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแผนกที่สำคัญที่ทุกคนเขาจะรู้แหละว่าเซลล์จะไม่ถูกกับบัญชีเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นทุกบริษัทอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าไม่ฉัน handle ได้รันเป็นคนแบบมั่นใจในการทำงานอะไรอย่างนี้ก็มาไหนเจอหน่อยดิคุณวายปุ๊บเจอปุ๊บแป้วอย่างงี้เพราะว่าโดนสวยๆกลับมาเพราะว่าเขาเนียบจริงเขาเนียบแบบในการทำงานอะไรอย่างงี้แล้วนอกจากที่จะเนียบการทำงานแล้ววิธีพูดเขาก็แบบเหมือนดุเหมือนทำให้เราดูแย่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่มีทางชอบผู้หญิงคนนี้แบบเป็นเพื่อนกันก็ไม่อยากเป็นเลยอะไรอย่างงี้เลยใช่แต่ว่าก็ได้ไปเกิดเหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาได้มาอยู่ในห้องนอนของเรา แล้วก็เกิดคืนนั้นขึ้นมาล้มใส่รัน รันก็เป็นคนแบบตั้งใจทำงานคือรู้สึกว่าเรามีหน้าที่อะไรเราจะทำหน้าที่นั้นให้แบบเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนชิลแบบว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายมากเราสามารถแก้ไขสามารถ handle ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถเราก็เลยจะไม่ค่อยชอบตัวละครวายเพราะว่าวายเป็นคนที่สติ๊กมากแบบตอนนี้ต้องเป๊ะให้เรารู้สึกเฮ้ยมันเรื่องแค่นี้เองทำไมแบบมันหย่อนมันเบาอะไรให้กันไม่ได้เลยหรออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนเป็นคนละขั้วกันกับวายค่ะมันรีเลทกับเจนก็ใกล้มากถือว่าเป็นตัวละครที่ใกล้มากเพราะว่าตอนอ่านบทก็รู้สึกเข้าใจเลยบางตัวละครอะไรแล้วจะแบบทำไมเขาคิดงี้วะอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบอ่านแล้วก็แบบว่ะเป็นเราก็ทำแบบนี้คือสามารถเดาMBTI ของตัวละครได้เลยอ่ะใช่ตอนอ่านแต่สิ่งที่ยากสำหรับแจนเรื่องนี้คือเลิฟซีนเพราะมันเยอะมากเยอะแบบเราเป็นคนขี้เขินอะแต่ว่ามันแบบเล่นไปแบบซีนแรกๆอะไรเงี้ยมันพอแบบว่าโอเคเข้าใจได้ละเข้าใจมันก็ประมาณนี้แหละเล่นเรื่องอื่นก็มีเลิฟซีนแต่ว่าก็ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยพอเรื่องนี้มันเล่นมาประมาณหนึ่งละมันเหลืออีกประมาณเนี้ยซึ่งแบบเหลืออีกเยอะมากอะแล้วพอเล่นไปมันก็ยังเขินอยู่อะไรเงี้ยมันมีจุดที่ปลดล็อกความเขินไหมหรือว่าเล่นไปแบบโอเคชิลละอะไรเงี้ยหรือว่าเขินจนจบเขินจนจบจนจบเพราะว่าแต่ละซีนมันก็มีแบบอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลยค่ะแบบว่าโพสเจอร์หรือว่าแบบภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่เหมือนกันมันก็เลยแบบก็ยังเขินอยู่จริงนะคะรับบทเป็นคุณวายค่ะคุณวายก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะที่เนียบมากเหมือนเป็นตัวซีเคร็ตของบริษัทเลยล่ะแบบไม่ใช่แค่แบบหัวหน้าด้วยกันกลัวลูกน้องก็กลัวบางทีคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเราก็ค่อนข้างเกรงใจเราเพราะว่าเราเป็นคนที่เป๊ะทุกอย่างจริงๆสมมติว่าใครจะมาเถียงความถูกต้องกับเราอะเราใส่ไปปุ๊บคุณวายถูกเพราะว่าถ้าเกิดคุณวายไม่เป๊ะจริงคุณวายจะไม่เถียงแล้วก็จะไม่เอะอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นคนโหดพอสมควรเลยคุณวายคาแรคเตอร์ค่อนข้างใกล้ตัวกับจริงมากเพราะว่าคุณวายค่อนข้างที่จะ introvert ไกลตัว เพราะว่าคุณวายเนี่ย introvert มากแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรก็เก็บไว้ไม่พูดทุกอย่างเก็บไว้กับตัวเองแต่ว่าจริงเป็นค่อนข้างที่ extrovert ค่ะคิดอะไรจริงก็พูดเลยมีจริงรู้สึกอะไรจริงก็เล่าให้เพื่อนฟังเลยคิดอะไรวันนี้เจออะไรมาก็เล่าให้คนอื่นฟังทั้งที่คนอื่นไม่ต้องรู้ก็ได้แต่อยากเล่าอะไรยากค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เวิร์กช็อปเยอะพอสมควรแล้วก็มีไปเรียน acting แยกเดี่ยวเองด้วยเพราะว่าจริงรู้สึกว่ามันไกลตัวมากแล้วก็อยากทำให้มันดีค่ะก็เลยทำงานบ้านหนักมากหนูเข้าใจตัวละครวายหนูก็เลยเข้าใจว่าเพราะเขาคิดแบบนี้เลยต้องเล่นแบบนี้แต่มันก็จะมีบางที่หนูคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นหนูอยู่ในเหตุการณ์อย่างนี้หนูจะทำอีกแบบหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นลูกน้องของพี่วายเป็นแบบเป็นมือขวาจะเป็นคนที่แบบว่าได้ค่ะพี่วายเดี๋ยวแตงกวาจัดการให้ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวทำให้หมดเรามองเขาเป็นไอดอลของเราเลยแต่ว่าเราจะไม่ได้ดุเหมือนพี่วายเรายังเป็นเพื่อนกับ
การตลาดนู่นนั่นนี่ได้เรายังคุยได้แต่พี่วายคือทุกคนแบบถ้าเห็นปุ๊บคือแบบเฮ้ยคนนี้กลัวถ้าในเรื่องนะก็ไม่ได้ตรงกับตัวจริงมากเพราะว่าในเรื่องแตงกวาจะเป็นคนนิ่งๆจะแบบไม่ค่อยพูดความรู้สึกจะเป็นคนแบบบ่ายเบี่ยงปฏิเสธเอาเรื่องงานเป็นอันดับแรกแต่ถ้าเป็นหนูคงจะเป็นเหมือนแบบฟิลจริงๆแหละเฮฮาปาร์ตี้เป็นคนตลกเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะต่างจากแตงกวาเว้นแต่ในพาร์ทแตงกวาที่เขาแบบว่า เป็นร่างสองเนี้ยอันเนี้ยหนูเล่นเป็นตัวเองแต่ถ้าร่างหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ ร่างสองเล่นเป็นตัวเอง เดี๋ยวไปรอดูนะคะว่าร่างสองมาเมื่อไหร่ค่ะคือถ้าเปิดเรื่องมานะฝ่ายบัญชีจะมีพี่วายกับแตงกวาแล้วเดี๋ยวจะมีน้องพราวเข้ามาแต่ไม่บอกว่า EP ที่เท่าไหร่แต่น้องพราวจะเข้ามาช่วยงานแผนกบัญชีค่ะแต่คือตอนเราเจอหน้ากันตอนแรกเราจะไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าทำไมพราวไม่ชอบแตงกวาไม่ชอบ ชอบไหมตัวพอเราเข้ามาในบริษัทนี้ พูดได้เลยเหรอมันจะสปอยไปไหมอ่ะแต่คิดว่าคนดูน่าจะพอดูออกคือจริงตอนที่หนูเล่นตอนที่เจอกันครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบคนนี้แบบดูน่าแกล้งรู้สึกสนใจในฟิลนี้มากกว่าก็คงไม่มีใครจะมาชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันหรอกเนาะ ส่วนของเราตอนเจอเขาครั้งแรกก็จะเป็นฟีลแบบคนนี้น่ารักดีแต่ทำไมพูดจาแบบนี้วะไม่ชอบที่หน้าเลยฟีลนั้นมากกว่าของเรา พราวเป็นคนพูดตรงๆค่ะแบบคิดยังไงรู้สึกยังไงก็พูดออกไปอย่างนั้นแต่บางทีอาจจะไม่ทันได้กลั่นกรอง แต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดก็คือความจริงนี่นะอะไรแบบนี้ สำหรับแจนมันเหมือนเริ่มใหม่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบปกติก็เล่นชายหญิงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าเนื้อเรื่องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้มันแบบก็ใหม่มากในการแบบเข้าซีนความรู้สึกอะไรเงี้ยที่แบบว่าแบบผู้หญิงร่วมซีนกับผู้หญิงแต่จริงๆมันก็เป็นเริ่มต้นมาจากความรักเหมือนกันนะคะแต่ว่าแบบด้วยแบบพอมันมีเลิฟซีนเยอะด้วยอะไรเงี้ยความสวยงามของภาพอะไรเงี้ยมันเรื่องนั้นด้วยที่เราแบบจะต้องมีการปรับแบบโพสเจอร์หรืออะไรที่มันแบบให้ดูแบบสวยงาม คือความรู้สึกส่วนตัวหนูจริงๆอะหนูรู้สึกว่าพอได้มาเล่นคู่กันอะคือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน เมื่อก่อนมันรู้สึกแบบเพื่อนเลย แต่พอได้มาเล่นคู่กันจริงๆอะมันมีการที่ต้องทำงานด้วยกันตลอดเวลาหนูเลยรู้สึกว่าคำนี้มันไม่เกินจริงที่แบบมากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ใช่ขนาดอัตปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยคือมันดันกลายเป็นที่เมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนหนูคิดอะไรหนูพูดได้ทุกอย่างแต่ทุกวันนี้หนูดันมีความแบบเกรงใจเขามากขึ้นนึกถึงเขามากขึ้นแบบในการใช้ชีวิตในการทำงานจะทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคุยกันเยอะขึ้นมากกว่าค่ะหมายถึงว่าในเรื่องละเอียดอ่อนอะคือแต่ก่อนอาจจะแบบว่าโอเคชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ได้แบบว่าลงลึกถึงดีเทลหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องลงไปถึงแบบว่าจริงๆแล้วแจงก็อยากจะรู้จักตัวตนของจริงๆมากขึ้นในเรื่องของเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันต้องทำงานด้วยกันมันต้องอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากให้เราอยู่กันอย่างแบบสบายใจ คือเมื่อก่อนตอนเป็นเพื่อนกันเราก็เล่นกันสนุกสนานเฮฮาได้คิดอะไรก็พูดทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบได้มาเล่นคู่กันรู้สึกว่ามันต้องแคร์ความรู้สึกกันมากขึ้นในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยมองมันถึงตรงเนี้ยแต่พอเราได้เล่นคู่กันเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาสบายใจแบบไม่สบายใจตรงนี้แล้วก็ไม่ได้อยากให้เขามาไม่สบายใจอะไรกับเราตรงนี้ก็คือจริงอ่ะบอกพี่แจนตลอดเวลาว่าพี่มีอะไรพี่พูดเลยนะพี่ไม่ชอบอะไรตรงไหนพี่อยากให้เราปรับกันตรงไหนไม่สบายใจตรงไหนพี่ต้องพูดนะเพราะหนูไม่อยากให้มันเก็บไว้แล้วเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาหนูกับพี่แจเวลาเรามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเล็กน้อยเราก็จะพูดกันเลยแล้วก็จะหาทางแก้ปัญหากันเลยอย่างเงี้ย คือมันเคยแบบว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าหนูอ่ะก็เรียกว่าอะไรอ่ะแคร์น้องอ่ะแบบว่าเรารู้ว่าเขาจะแบบเครียดอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเพราะรู้ว่าเขาเครียดแน่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอมันไม่ได้เราก็เลยแบบคุยกันอะไรเงี้ยจริงก็เลยบอกว่าพี่ถ้าแบบมีอะไรอ่ะเราพูดกันตรงๆกันเลยดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนมันทำให้แบบเราได้เข้าใจกันมากขึ้นเลยนะเพราะว่าน้องเขาก็แคร์เราก็ไม่อยากให้เราแบบเครียดคนเดียวหรืออะไรแบบนี้เหมือนตอนแรกพี่จายเขาก็แคร์หนูอะคือเขาแคร์เขาเลือกที่จะไม่พูดแต่พอเขาเลือกที่จะไม่พูดเขาได้รู้สึกว่าเขาไม่สบายใจกับตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหนูมารู้ที่หลังหนูยิ่งแคร์กว่าเดิมมันแบบเฮ้ยพี่ถ้างั้นอะพี่รู้ตั้งแต่แรกพี่บอกหนูเลยดีกว่าแบบบอกหนูตั้งแต่ตรงนั้นเลยเราจะได้ทำให้มันแบบดีไปด้วยกันตั้งแต่แรกจะได้แบบไม่แบบเสียใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถือว่าเป็น JL นี่คือถือว่าเป็นเรื่องแรก
ที่มีคู่ค่ะก็จริงๆไม่รู้นะไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนหนูไหมแต่หนูรู้สึกว่าการหนูก็เล่นมาหลายเรื่องเนาะแบบบางทีจะไปเล่นเป็นแบบแฟนเก่าคนนั้นคนนี้ไปเล่นเป็นตัวร้ายก็คือยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการเล่นกับผู้หญิงรู้สึกว่าส่วนตัวนะหนูรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงเขินกว่าเล่นกับผู้ชายไม่รู้ทำไมหรือเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราเลยรู้ว่าเวลามองตาสบตามันจะคิดอะไรยังไงเข้าใจปะ เข้าใจใช่ปะ ที่พอมันเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วแบบ คือเขาเคยหยุดมอนิเตอร์ตอนที่หนูเล่นเลิฟซีนกับไซซีอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นว่าสมมุติเราเล่นเลิฟซีนเสร็จปุ๊บพอแยกปุ๊บแล้วหนูบางทีจะแบบเฮ้ยเนาะห้องนี้ร้อนเนาะคือมันแบบมันทำตัวไม่ถูกเพราะเหมือนแบบมันไม่รู้ว่ามันรู้สึกแบบมันเคมีบางอย่างมันมีความรู้สึกแบบอีกความรู้สึกหนึ่งเหมือนกัน เขาใช่ปะมันแบบเพราะว่าคนที่เห็นมันคือหนูแล้วหนูเล่าให้เขาฟังเพราะหนูเป็นคนที่ชอบเช็คมอนิเตอร์มากชอบเช็คงานแล้วหนูก็แบบว่าแอบไปเช็คของพี่ก็บอกไซซีดีกว่าเดี๋ยวก็เลยไปนั่งเช็คเลยก็เหมือนกันเลย มันมีจังหวะที่แบบเล่นกันเสร็จแล้วก็ ทำตัวไม่ถูก แบบอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ อย่างคู่ของเราอ่ะมันมาตั้งแต่พลูโตแล้วมันก็ได้เจอกันเรื่อยๆหลังจากนั้นแต่ว่าคือตอนนั้นเราไม่ได้เป็นคู่ออฟฟิเชียลกันแต่เหมือนแบบว่าเล่นด้วยกันเป็นแบบเป็นแก๊ง GL ใช่เป็นแฟนเก่า เปิดเรื่องมาในพูโตเราจะเป็นแฟนเก่ากันแล้วเราก็เลิกกันไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาดีกันแต่ว่าก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ยังแบบเหมือนเชียร์กระปุกไซซีมาเรื่อย ใช่ ๆจน ได้มีแฟนมีต ใช่ ด้วยกัน แล้วก็เลยมาอยู่ตรงนี้ทั้งที่เรายังไม่ทันได้แบบมีซีรีส์เป็นของตัวเองนั่นก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยหมายถึงว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบอย่างแกมมี่ถ้าจะไปแฟนมีตมันก็มีซีรีส์มีผลงานแต่เราเป็นแค่แฟนเก่า แล้วเราได้ไปแฟนมีตก็คือก็อึ้งแต่ก็ความรู้สึกมันรู้สึกสบายใจด้วยกับพี่ปุ๊กหมายถึงว่าหนูว่าเหมือนพี่แจนที่เวลาเราจะทำงานกับใครเราอยากทำงานกับคนที่เราสบายใจเราอยากทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่ามันมี potential ที่มันจะแบบพัฒนากันไปได้อะไรแบบเนี้ยแบบเรื่องความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ หนูก็คุยกับไซซีตลอดหมายถึงว่าสมมติมีเรื่องนี้ไม่สบายใจหรือถ้าไซซีมีเรื่องไม่สบายใจเราจะโทรคุยกันเลยเราจะปรึกษากันเลยว่าเอ้ยได้ยินเรื่องนี้มายังแบบนี้นะเธอโอเคไหมฉันโอเคไหมเราก็จะหาทางที่เราสองคนโอเคตรงกลางแล้วก็ไปกันต่อไซซีเขาเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างเขาแบบเขาเต้นได้เขาบู๊ได้ภาษาเขาเก่งนู่นนั่นนี่เลยรู้สึกว่าน้องแบบเป็นคนแบบขยันมีความพยายามรู้สึกว่าเราก็ชื่นชมน้องในมุมนี้ส่วนตัวหนูอ่ะก็จริงๆก็เคยพูดพี่แจนอยู่ว่าแบบว่าชอบพี่ปุ๊กที่เขาแบบเขานึกถึงเราด้วยหมายถึงว่าแบบสมมติว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี้ยเขาจะคอยเช็คให้เราตลอดว่าเราโอเคแบบตรงนี้นะจัดตรงนี้เหมือนเราช่วยกันดูแลกันและกันอะไรเงี้ยคือหนูเป็นคนที่ชอบเทคแคร์คนอื่นแล้วพอเรามาเจอคนที่แบบชอบเทคแคร์คนเหมือนกันอ่ะมันก็รู้สึกดีอะไรแบบเนี้ยกดดัน คือหนูก็อยู่แกมมี่อยู่จิม MTV เนี่ยมา10 ปีละเท่ากับไซซีเลยแล้วก็อันนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นการแบบเริ่มใหม่กับแบบอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็กดดันกับแบบความรู้สึกตัวเองมั้งว่าแบบจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยเพราะว่าพี่แจนอะพูดกับหนูตลอดเลยว่าแบบพี่ตื่นเต้นมากเลยแบบเขาตั้งใจทำทุกอย่างเรื่องนี้ให้มันดีมากแบบคือรู้ถึงความพยายามของเขาอะเพราะเขาพูดตลอดเลยว่านี่มันเหมือนแบบอีกมุมเขาเรียกอะไรอีกเวนึงของชีวิตพี่เลยอะพี่ตื่นเต้นพี่ไม่รู้ว่าแบบหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงคือแบบตั้งใจกันมากก็คุยกับทางทีมงานเยอะเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราอยากให้มันแบบดีแบบนี้นะแล้วทางทีมงานทีมทาง Snap ก็คือน่ารักมากๆเขารับฟังทุกอย่างแล้วเขาก็โอเคเราแบบร่วมมือกันแบบคุยกันคือการทำงานในกองนี้มันเหมือนเป็นทีมมากๆเลยอะทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบงั้นเราก็แบบทุกคนไปสุดกันหมดอะก็เลยแบบมีความแบบอยากให้มันแบบอยากให้ทุกคนชอบหนูพอใจเพราะว่าระหว่างการทำงานมันสนุกมากแค่นี้หนูรู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานค่ะแบบทุกหน้าที่
เบื้องหน้าเบื้องหลัง เพื่อนเราทุกคนนักแสดงคนอื่นๆ ทุกคนใส่สุดทุกคนเต็มที่ผลงานตอนเราเล่นเรามีความสุขเราแฮปปี้เรารู้สึกทุกคนเต็มที่หนูพอใจมากแล้ว ของหนูรู้สึกว่าเกินความคาดหวัง เพราะว่าคือเราชอบคุยเล่นกันว่าอยากให้มันเจออย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่เราก็พูดกันเสมอว่าเฮ้ยแต่เราอย่าเพิ่งไปหวังมากเดี๋ยวมันนอยนะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบได้กระแสที่มันตอบรับออกมามันแบบ ดีใจ อะไรอย่างเงี้ย เน้น คือเสียงสั่นกันสองคนนะนั่งลุ้นอยู่อย่านะมีคนหนึ่งฮึบ แฮปปี้แฮปปี้ ภูมิใจค่ะภูมิใจมากๆอยู่แล้วแล้วก็ภูมิใจในเพื่อนๆด้วยคือระหว่างถ่ายเราก็ได้ยินว่าแบบวันนี้พุ่มกับชมเพื่อนๆนู่นนั่นนี่เวลาเรานั่งฟังเราก็รู้สึกว่าจริงบางซีนอย่างเงี้ยเราแบบสมมติว่ามันจะมีซีนที่แบบแจนต้องแบบว่าเป็นการตลาดต้องมาพรีเซนต์นู่นนั่นนี่พูดจาฉะฉานบางทีเรานั่งมองเรายังคิดว่าแจนมันเก่งเนาะมันเหมาะเนาะอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้พูดออกไปใช่ปะก็จะเป็นเสียงพี่เติ้ลแบบชมว่าแบบเฮ้ยแจนอันนี้ดีได้ซึ่งเราคิดในใจว่ามันแบบมันเหมาะกับเขาแล้วที่เขามาเป็นร้านแล้วเรารู้สึกว่า ตบมือ แล้วเรารู้สึกว่าการที่จริงๆมาเป็นวายมันถูกต้องแล้วคือแบบฮอตเนิร์ดสูงหุ่นโมเดลคือเข้าใจคนที่แบบว่าพอเรามันเป็นโมเดลอะเอาเสื้อผ้าหน้าผมอะไรมาใส่มันก็กบไม่อยู่จะเอาแว่นหนาแค่ไหนจะใส่กระโปรงยาวแค่ไหนฮอตเนิร์ดก็คือฮอตเนิร์ดนี่รู้สึกว่านี่คือวายที่ถูกต้องแล้วรู้สึกว่าภูมิใจในซีรีส์เรื่องนี้มากแล้วก็ภูมิใจในไซซีด้วยทีมงานทุกคนที่แบบทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้พวกเราเล่นแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะคะคอยติดตามแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็รู้สึกดีใจก่อนละกันที่ได้มาทำงานกับทุกคนที่เราแบบสบายใจด้วยแล้วเราก็แบบรักพี่ๆทุกคนมากๆรู้สึกเป็นการทำงานที่สนุกมากๆแล้วก็หวังว่าอนาคตเราจะได้แบบเติบโตไปด้วยกันไปอีก หนูพูดไปแล้วไงเมื่อกี้น่าจะเป็นซีนของแจละกันจำไม่ได้ว่ามันเป็น EP เท่าไหร่แต่ว่ามันจะเป็นซีนที่เขาพูดเกี่ยวกับการตลาดนู่นนั่นนี่ยืนพูดกันเดียวชื่อเลยคิดว่ามันฉะฉานเนาะมันพูดชัดแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยยังคิดอยู่ในใจแล้วก็เป็นจังหวะที่พี่เติ้ลก็ชมขึ้นมาเหมือนกันจากวอลรู้สึกว่าการตลาดต้องเป็นแบบนี้แหละพูดจาฉะฉานสู้คนแต่ก็ยอมคนเป็นนะแล้วรู้สึกว่าโทนเสียงหรือการแสดงที่แจนเล่นน่ะคือรัน ขอบคุณครับ ไม่ร้องเนาะ คืออย่างหนูไม่ได้เข้ากับทุกคนเยอะแล้วหนูจริงๆช่วงถ่ายเรื่องนี้หนูถ่ายอีกเรื่องหนึ่งไปด้วยหนูก็เลยแบบ อาจจะเข้ากับคุณได้สิขาว พราวอะคะก็ต้องเป็นสี ซีนนั้นแหละค่ะ สีนั้นแหละค่ะรู้สึกพราว เหมือนเราคุยกันว่าสมมติเป็นเลิฟซีนใช่ไหมเราจะตั้งใจทำให้ดี จะได้รู้สึกว่าสมมติเทคเดียวผ่านก็จบแต่ถ้าสมมติเรามัวแต่เขินเรามัวแต่อายเรามัวแต่อะกะมันจะไม่ผ่านแล้วเราก็จะอยู่กันอย่างนั้นอะทั้งวันเลยบอกไซซีว่า5 4 3ปุ๊บใส่ให้เต็มไม่ต้องเขินพี่ก็จะไม่เขินไซซีเหมือนกันแล้วมันจะได้ออกมาดีที่สุดหนูมองว่ามันเป็นอาร์ตมันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเหมือนกันที่เราสร้างออกมาให้คนดูค่ะ แต่เขินนะ แต่มันก็ต้องฮึบก่อนไงก่อนมันก็เขิน พูดอุตส่าห์ เป็น พู จั ด งหวะ เก๊กไว้ก่อน จังหวะฮึบ ของแจนก็เป็นจริงๆละกันคือจะมีอยู่ซีนนึงคือจริงอ่ะจะชอบพูดว่าแบบไม่ชอบแบบดราม่าเลยแบบร้องไห้ยากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบว่ากลัวแบบซีนดราม่าแบบเขาจะกดดันตัวเองบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอุ้ยแบบมันยากอะไรอย่างเงี้ยแต่พออะไรนะเอาอีกแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรแบบนี้คือแต่พอแบบว่ามันเป็นซีนที่แบบเขาไม่ต้องกดดันอะดูซีนที่เขาไม่ต้องกดดันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นดราม่าแหละที่เราจะต้องยิ่งปอบยิ่งร้องที่เราจะต้องเศร้าแต่ว่าพอเวลาที่เขาไม่ได้เครียดไม่ได้รู้สึกแบบกังวลไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่รู้สึกกับกังวลอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเขารักเรามากในซีนนั้นนะมันเห็นแบบทุกอย่างของซีนนั้นเลยเพราะว่าเขาชอบกดดันตัวเองแต่พอเวลาเขาไม่กดดันมันดีมากอะไรเงี้ยหลังๆ
ทุกครั้งที่แสดงหนูก็จะบอกว่าจริงไม่ต้องกดดันนะไม่ต้องกดดันพี่แบบช่วยได้เสมอแบบ100 เทคพี่ก็ทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอย่ากดดันเพราะตอนเขาไม่กดดันมันดีมากจริงๆคือตอนที่พี่ถามใช่ไหมหนูก็จะเลือกตอบอันนี้เหมือนกัน เพราะว่าทุกซีนที่เข้าดราม่าค่ะพี่แจนอะแบบโหแบบขอบคุณมาก เพราะแบบพี่เหนื่อยกับหนูมากอะใช่เพราะว่าแล้วหนูก็กดดันแล้วแบบขอบคุณพี่แจนเลยเพราะว่าพี่แจนส่งให้หนูเยอะมากแล้วทุกซีนอะที่เล่นอะพี่เขาเล่นให้หนูแบบเต็มที่ทุกซีนอะคือหนูยังแบบเรื่องการแสดงอะหนูก็ยังแบบใหม่หนูไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือแบบหนูโชคดีมากๆที่แบบหนูได้คู่ที่เขาพร้อมซัพพอร์ตหนูทุกอย่างจริงๆแบบเหนื่อยมาเยอะมากเพราะว่ายังแบบพอถ่ายจบก็พูดแต่เราอยากพูดอีกแบบขอบคุณมากๆ ไม่เป็นไรค่ะ ในด้านดราม่ามันปลดล็อกเราพอมันใส่มาแล้วทำงานเรา ปลดล็อกทุกคนก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดหนูก็ตกใจตัวเองเหมือนกันแบบคือหนูชอบตอนที่แบบเฮ้ยหนูทำไม่ได้หนูชอบคนกดดันตัวเองว่าทำไม่ได้แล้วมันเหมือนแบบพี่ผู้กำกับทุกคนในกองพยายามมาพูดกับหนูเหมือนพยายามว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเครียดแบบปล่อยฟิลไปปล่อยอะไรไปแล้วแบบมันก็ดีขึ้นเองก็แบบก็โอเคอะไรครับ เก่งมาก เก่งมาก เค้งๆนะ คืออยากให้คนดูสนุกเหมือนที่เราสนุกอะแบบตั้งแต่อ่านบทแล้วใจก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แบบสนุกอะรวมถึงนิยายด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสได้อ่านนิยายก็แบบเข้าใจแล้วว่าทำไมยอดขายถึงเป็นระดับ1อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นนิยายที่สนุกแล้วเข้าใจง่ายเบาสมองไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยใครเครียดมาดูก็เบาอะมีความสุขง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ความสนุกที่พวกเราแบบได้สร้างอะส่งไปถึงทุกคนที่ดูกันค่ะ ฝากซีรีส์รันไม่ชอบวายด้วยนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM25 ค่ะ ดูย้อนหลังนะคะ ได้ที่แอปวันดีที่ดีที่เดียวค่ะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ